บ้านใครซ่อมสังกะสีปงลงเป้งเลย กินข้าวใต้แสงจันทร์วันนี้ฝนตกหนักตั้งแต่ช่วง5 โมงเย็นจ้ะไฟดับกัน แม่ลง จุดเทียนกินข้าวเลย แม่มาถ่ายนี่ก่อนไปดูทีน่ารัก มากินข้าวแหมนั่นก็งมอยู่แต่กับแมวแฮปปี้ล้างมือก่อนเด้อถ้าจะมากินข้าว ยังไม่หิว อันเย็น ไก่เธออุ่นแล้วเหรอ ไม่ เขาบอกข้าวไฟนะจ๊ะ กินด้วย นี่หมูยอหนังเมืองอุดรหั่นหมดเหรอแม่ไม่ได้หั่นหมดเหรอ แม่นี่อีกอยู่ กินกับข้าวเหนียวร้อนหวานควันออก 6 โมงแล้วก็ใกล้แล้ว ป่านนี้ยังไม่ซ่อมอีกเนาะ ซ่อมหน่อย ซ่อมไปไง แล้วก็ล้างน้ำอยู่ เปิดได้ไหมล่ะอีกจะคำดูเอาทำไมไม่มีหนังเธออันนี้ อ๋อเป็นอันเก่าอันหลังก็มีปากข้างนี้เอาอยู่เมื่อไหร่เรามาให้ เอาอันหนังอร่อยนะ ไม่อยู่ตู้เย็นอ่ะ